có chứ lẹ này hả cái chưa băng ô băng rồi băng lay bài nạ này anh này chưa băng thếคนมาแต่เวียงฟังแต่เสียงว้ากับมาแต่เวียงแล้วโอ้ไอจอยใครคำพิทูลตะชไรปะไหนเนาะตะชไรโอ้ดุกุมจ้าบ่ตะบันกันทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เปิดทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าๆอยู่ที่เขตจุดสุมผาบังทุกคนเลยจุดที่เฮาอยู่นี่คือโคจมโคห้ามเสบังเฮงนะหลายๆคนถ้าเพิ่นเดินทางมาสายนี้ก็จะเห็นโคตัวนี้นี่ถ้าว่ายามน้ำน่องเดินเก้าเดิน10นี่เฮามีสามารถเดินทางไปได้แต่ว่าช่วงนี้ก็น้ำก็พอดีเล่ๆพื้นโคน้อยนึงเขาเจ้าจะซื้อท้อไปแต่มาเห็นอยู่นี่ธรรมชาติมันงามทุกคนก็เลยจะให้ทุกคนได้เบิ่งว่าทำทิวทัศน์ธรรมชาติเขตผาบังนี่มันงามบ่หรือเนเลอร์นะที่ให้ทุกคนได้เบิ่งอันนี้จะเป็นทิเตอร์แม่น้ำเซบังเฮงก็จะกว้างได้ใหญ่ได้แถวนี้แต่ว่าความลึกก็มีลึกไปเลยนะแต่ว่ากว้างลืมกว้างออกนะลงมาหอบบ้านนี่ถ้าว่ามันแคบนี่จะอยู่ที่บ้านจิงตูบบ้านกอกบ้านลากมันจะแคบน้อยมันเซบังเฮงแถวบ้านหน้าคาบ้านหน้าขึ้นไปน้อยนะลงมาหอบเขตนี่ใหญ่แล้วแม่น้ำนะอันนี้คือแม่น้ำเซบังเฮงทุกคนเลยก็จะแล่ไหนฮะไปช่วยบ้างโอ้บ้างเราบ้างไล่ไปหน้านะอันไหนช่วยบ้างเต้โอ้คักเนาะนี่เนาะคักเลยฮัมสบายดีจ้าไอ้สบายดีไปทางเลิศนี่อันนี้โอ้มาอาบน้ำอยู่พี่บ่อ๋อคนแถวนี้คนมาแต่เวียงฟังแต่เสียงว้ากับมาแต่เวียงแล้วอยู่น้ำอันแต่จอยอ๋อไอจอยใครคำพิทูลปีปลายโอ้เอาเมียรวมเบิร์ดคุยเจ้าปีปลายเอาเมียอยู่พี่แล้วบอกเอาเมียเยอะเดี๋ยวเขาเอาหน้าเมื่อหยัดเมียหอยว้าภาษาเรียบร้อยแล้วบอกเขาบอกเลยฟังได้ว้าบ่ได้บัดว้าน้ำมีเด้ว้าภาษาเจ้าบอกอย่าเขาเนี้ยบัดเขาเราว้าภาษาเขาบอกต่างคนต่างเว้าคนละภาษาเขาได้ยินเขาหูจักอ๋อขากนอนี่ให้ผู้แนบบอลให้อายบ่โอ้ยพี่ตัวเป็นฮะบ่เป็นบ่ไงอ๋ออันนี้อายมาพบอายเพิ่นคนทินฐานบ้านเกิดเมืองนอนอยู่เวียงจันทน์มาอยู่พี่เอาเมย์อยู่พี่นะอันนี้แหละความหักทุกคนเอ้ยมันแบบของยุ่งกินบ่ายสบายอยู่นี่แมนความเจ้ามันอยู่นี่มันสงบบางหัวได้กินไปเลยแมนปูปลาหน้าน้ำกะปลาเฮากินปลามองไปแมนลงเซ่พอได้กินกินอาหารปลาเปลือกปลาแมนความหายิงนกยิงหนูพอได้กินแถวนี้ก็ครับหนูเฮานอนคืนนึงได้มันบอกดาวไหวโอเคอยู่นี่มันจะเป็นวังขึ้นไปเรื่อยๆเหมาะสำหรับการหาอยู่หากินของชาวบ้านทุกคนเลยบวกกับธรรมชาติที่สวยงามไปอีกแนวหนึ่งผู้เลิศมาใช้ชีวิตมาอยู่แถวนี้ผู้เลิศมาใช้ชีวิตอยู่แถวนี้ถือว่ามันงามอยู่ได้นำความงามของธรรมชาติทุกคนหาปูหาปลากินเก็บพักกูดพักนั่งเลิศอยู่ตามแคมนี่แหละมะแหงมะคือเกิดเองตามธรรมชาตินอไม้พี่เลยหาอยู่หากินแบบบ้านๆแบบธรรมชาติเลยเขาเจ้าใช้ชีวิตอยู่บ้านป่าบ้านดงบ้านผู้บ้านผาก็ตามอ้อมหอบโดยผู้ผาที่ว่าสวยงามมื้อนี้เฮามีจุดประสงค์สิเดินทางไปบ้านตะเปื้อบ้านโศกเลี้ยวบ้านตะเปื้อบ้านโกดบ้านเก่าแล้วก็บ้านละอ่านซึ่งเป็นเส้นทางที่ว่าโหดทุกคนเนี่ยนะไปยะมาเส้นทางเส้นนี้เฮาสิพาทุกคนประจนภัยครับเส้นทางโหดๆนะเป็นปีนึงแล้วล่ะเป็นเวลาปีนึงที่ค่อยไม่ได้เดินทางสายนี้มื้อนี้ไปกับเบ้านดแต่ว่าไปผู้เดียวก็มีกล้าเช่งคือกันทุกคนยันรถเพลทางเอาไป2คนโอเคพอได้แปลงรถซอยกันนะมื้อนี้ประจนภัยทางด้านนี้แหละค่อยไปปีก้อนๆไปช่วงหน้าฝนเกือบไปไม่รอดทุกคนเลยนะทางมันมึนมันโศกเป็นหิวนะไปผู้เดียว
ไป2คนพอได้อยู่ซอยกันโซลายฝนตกแถวเหนือมันจะคุ้นแน่ทุกคนนี่ก็เริ่มใสเลยละฮอนยามเดิน1เดือน2ไปน้ำแม่น้ำตัวนี้จะคล้ายๆเป็นสีเขียวนะเบิ้ลอะบังฮะเริ่มโอ้หน่อไม้ไหลเนาะอะบังไหลเนาะอะไรวิถีชีวิตแต่ละมื้อนี่เขาเจ้าจะไปหาหน่อไม้ซ้ำนี้หากินเก่งแล้วฐานะที่สุดละกันกับการหาป่านะ พวกเข้าไปต่อทุกคนบัดนี้ประจนภัยปีนภูเขานะเขาเอิ้นว่าภูละเชิญทุกคนเลยมุ่งหน้าสู่บ้านโชคเลี้ยวไปจุดเริ่มต้นของการหุ้นผู้แหละเปิดว่าผู้ละเส้นซึ่งเป็นผู้เขตแดนระหว่างจุดเขตกุบานผาบังครับกุบานละปูนะเริ่มต้นขึ้นสูงสั้นไรเติมทุกคนเลยนะที่ทางโชคเป็นเหี่ยวทีนี้เขาเจ้าเอารถมาเกตละรถยกบรรทุกนะก็พอไปพอมาไปแต่ทางซับนี้ก็ถือว่าโอเคขอให้ขึ้นเด้อมอนดจับกล้องแน่ขับรถแน่ใส่เบื้องเดียวขับรถค่อยมาช่วงปีก้อนทางเส้นนี้โอ้โหโคตรเป็นโคตรเลยเพราะว่าเป็นช่วงปีเดียวน้ำซ้อน้ำเจืดแต่ตอนนี้โอเคละภูละเส้นแต่ว่าถ้าฝนตกอีกมื้อในมันไหลลงเลยเด้นะลงแดดโอเคอยู่โอเควิทย์แล้วบาทนี่เอาลงภูได้บาทนี่ได้ ขึ้นแล้วก็ลงได้บาทเอาคัดเล็กนึงลงทุกคนเลยเพราะว่าเฮามีฮับประกันมาปีกเฮามัน400บ่นะคัดเล็กลงน้ำลงเกียร์ต่ำมากเขตนี้ข้อสอนธรรมชาตินะทุกคนนะได้ในช่วงปี2000ขึ้นหลังแถวนี้มันจะเป็นป่าเป็นผู้โหโล้นนะแต่ช่วงนี้มาปีนี้ปี2000เศร้าขึ้นมานี่ปรากฏว่าป่าไม้นี่ก็เริ่มหนาขึ้นนะแต่เธอบรรดาผู้ต่างๆก็เป็นสีเขียวเต็มไปด้วยป่าไม้ที่สวยงามนะทุกคนนะแต่นี้ธรรมชาติงามมาโคตรละย่างเพราะเรียบ2ฝั่งทางนี่สุดแล้วแต่เป็นนะหายของชาวบ้านนะเขาเจ้าห่างหายแบบคงที่อีก2-3 ปีเขาเจ้าจะกลับมาทางนี้ทีนึง
ที่สุดพวกเราก็เดินทางมาฮอดหมู่บ้านทำอิฐของเขตลึกลับว่ากะว่าแม่นเพราะว่าบริเวณแห่งนี้สัญญาณโทรศัพท์นี่มีจักดีเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ไฟฟ้านี่ก็มีส่วนหลายเขาเจ้าใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ไตในยามค่ำคืนในยุคตะกี้ก็ไตกระบอกตะเกียงทุกคนเลยและตกมายุคนี้มันมีแผ่นโซลาร์เซลล์เขาเจ้าก็ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงตะเวนหรือก่อนหน้านี้ก็ใช้หม้อไฟนะใช้ไดน้ำตกอาศัยน้ำตกก็ปั้นไดนะเขาเจ้านำเข้ามาจากเวียดนามมันมีไดขนาดน้อยในยุคตะกี้ราคาปี 2000 มาหาปี 2015นี่ก็เครื่องจักรตัวนั้นก็หายไปนะเขาเจ้าก็เลยมาหันมาใช้เครื่องทันสมัยคือมันมีแผ่นโซลาร์เซลล์มีพลังงานแสงตะเวนเข้ามาเขาเจ้าก็เลยประยุกต์เอาหันใช้เครื่องที่ทันสมัยนะหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านโชคเลี้ยวทุกคนเลยหรือเว้าภาษาลาวเฮาก็เอิ้นบ้านโชคเล่านั่นเองสองบ้านนี้กับบ้านตะเปื้อโฮมเฮากันเป็นบ้านหนึ่งนะขึ้นกระจำว่าบ้านตะเปื้อทุกคนเลยนะบ้านตะเปื้อหรือบ้านเจือสองบ้านโฮมเฮากันได้อันนี้คุ้มบ้านโชคเลี้ยวนะบ้านโชคเลี้ยวโชคเล่าโชคเลี้ยวอันเดียวกันเด้อทุกคนเด้อกะตอนนี้พวกเฮาอยู่ที่บ้านโซนเบิงทิศตะเวนตกของหมู่บ้านนะจะเป็นวิวบ้านที่มีวิวงามมีเดินบ้านที่สะอาดงามตาทุกคนเลยเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งนี้ที่บ่าวสีหอมได้พาพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมทิวทัศน์ธรรมชาติในกลางหมู่บ้านแต่มาวันนี้มันจะเงียบเหงาหน่อยนึงนะเนื่องจากว่าชาวบ้านนี่หันหน้าสู่ป่าสู่ดงเฮ็ดหูเฮ็ดโซนไปตามวิถีชีวิตของเขาเจ้าเองนะบ้านเฮิดจะเงียบจะเหงาไม่มีเพื่ออยู่เฮิดเลยนะทุกคนเงียบสงัดเลยเพราะว่าเบื้องตัวนั้นจะเป็นโซนแคบเขาเจ้าเด้อทุกคนเด้อโซนแคบเต็มเลยอันนี้คือธนาคารของชาวบ้านล้วนๆเลยตัวนี้แต่ละปีเขาเจ้าขายมากกันนะมีต่ำกว่าศูนย์นึงนี่ศูนย์ตัวนี้ประมาณ20 ล้านหา30 ล้านนะเขาเจ้าขายต่อปีถือว่าบ้านนี้มีเศรษฐกิจที่ดีนะถึงว่าเฮิร์นซ่านบ้านซ่องเขาเจ้าไม่ได้รับการอัปเดตเขาเจ้าอยู่แบบนี้เขาเจ้าก็มีรายรับที่เป็นอาชีพคงที่อาชีพมั่นคงทุกคนเลยโดยเฉพาะกับปุแขมปุกล้วยปุยางบงในมือก้อนเนี่ยต่อหน้าบ้านนดนะจะเป็นผู้ที่ว่าเป็นผู้โหโลนแล้วตอนนี้เขาเจ้าหมุนใช้มาเอาแขมมาปุเซอร์นะป้าเล่าป้าแรกเขาเจ้ากันเฉียหญ้าเอาไปทางเอาไปตอนนี้ยังเหลือแต่ดอกแขมนะอีกประมาณ2 เดือนนี้เขาเจ้าจะได้รับแขมละได้เก็บแขมขายนี่อันนี้คือท้าแห้งที่ชาวบ้านมีอยู่ในหมู่บ้านในพื้นที่แห่งนี้นะเอามาเฮอทุกคนได้เบิ่งว่าเขาเจ้ากินอยู่ในเลยจังซีได้อยู่เขตนี้นะมิดเงียบเงาทุกคนเลยเขาเจ้าไปพูดแล้วมิดเฮอทุกคนเที่ยวชมหมู่บ้านนี้นะบ้านเขาเจ้าสะอาดงามตาดีเขาเจ้าก็เฮ็ดโหป้องกันมีเฮอสัตว์เข้ามาโหตัวนี้ก็จะยาวเย็ดลงพวกฮอดโซนแคมเขาเจ้าเลยตื่นเช้ากระดังไฟฝีอยู่นี่เห็นทีมงานของเขามาปุ๊บเลยนะเขาเจ้าจะเป็นเขาไห้ต่ำเขาไม่ทันแล้วใช่ไหมเป็นหมู่บ้านที่เป็นเดินบ้านเขาสะอาดงามคักแน่เลยเป็นบ้านเขาเจ้าคอยสอนวิวหมู่บ้านนี่วิว1,000 ล้านเลย อันนี้คือต้นยางโบงโตโกมะกอเพื่อนเขาเจ้าในอยู่ตามป่าตามดงตั้งอยู่โน่นผู้นี้เป็นอากาศนี่ก็ลุ้งดีนะว่าเฮามาในช่วงฤดูฝนฤดูเขาเสียหญ้าไห้นี่โง่ควายนี่เฮาจะมีเห็นได้ในหมู่บ้านเพราะว่าเขาเจ้าเอาไปขึ้นไปไว้อยู่ผู้เบื้องนั้นแหละผู้สูงหลังหมู่บ้านนะเขาจะมีบ่อนเลี้ยงสัตว์จัดสรรบ่อนเลี้ยงสัตว์เรียบร้อยบันนะส่วนหลายก็จะเป็นแบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทุกคนเลยอยู่แล้วมันก็มีความสุขดีหมู่บ้านในชนบทบ้านโศกเลี้ยวหรือว่าบ้านโศกเล่ายังเลยผู้เฒ่าผู้หนึงอยู่เฮินบ้านชวนงัวเนาะปลางัวแง่เลยปลาแหละแง่กล้วยน่ะกล้วยปลาเป้าเนาะเนื้อไปช่วยจ่าหากันไปหากินมุดรุ่ยโอ้หาป่ามาแล้วย่างเรือผู้เฒ่าเฝ้าเฮินเฝ้าเฮินแม่ก็กล้าบ่
ปากอะหยังจุแหละ bao cứ ai tiếng kì อ๋อเตียงชะรอแน่ เฝ้าเขาตะเขา nó có ao tầng quan đất thêm còn อยู่น้ำลูกผู้หญิง อีเมียอยู่น้ำลูกผู้หญิง mấy mà nằm ăn đấy โอ้ ai tụt thào อยู่น้ำลูกน้ำหลาน ừ ลูกหลานแล้วครับป้าช่วยเร่บอกเว้ย chuyện thế ta bao nó nhặt tạ của chú Hoàng โอ้ไปเฮ็ดโหสวนเฮ็ดสวนพักให้เนาะ tạ xuân đây อ๋อแถวไห้ตะตั้งหลาย tạ đằng lái cho này của chú Hoàng à đi อ๋อเฮ็ดหัวแขมสวนแขมโอ้สะอุ้ยลึลึน่ะก็มอในเบิ่งเอาละปลาร้าเอ้ยนี่พอได้ขายเนาะ ไปดีจ้า พอดีซื้อข้าวกินขายแขมซื้อข้าวกินนะแถวนี้มันถูกโนนภูนี่แม่นหมดเลย ก็จกกระยากอะยะในปฏิยำจกกระยะดะปฏิยำ ปะเตี้ยมันลูกเคย ลูกเคยประเทศ ไปหับจ้างแท้ปะแลแอน ตะด่าง เนาะลูกเคยไปหับจ้างหันหน้าสู้ตัวเมืองหาเงินหาค่ำเพื่อไปขายแห้งว่าแล้วก็ได้ ขายแห้งมากกระแท่ประชาแถวนี้เขาเอิ้นประเทศอะไรเงี้ยไปหาเงินไปหับจ้างหาเงิน กระไม้เอา อ๋อเจ้าเป็นไม้ เท้าหุ่ยดงกระเท้าจะปะตะชวนเท้า ไปเฮ็ดสวนยา เท้าลูกแล้วก็เก้า โอ้พอยอันเบาะเนาะ เนื้อเนี้ยปลาไหลโรน ด้วยไปดาวไป อ๋ออันเปาะนาไน ก่อนก็เจ้าเองกูแน่ อยู่น้ำเจ้ามี2เท่าอยู่น้ำกันเคลื่อนก็คือเดียวกันนี้ยางหลังคดหลังเกาะแล้วยังไปเฮ็ดสวนยาอยู่ตาโรฮืดเนาะอันนี้แหละแม่ตูเพิ่นอยู่เฮินเฝ้าเฮินเตียงชะรอนี่เตียงชะรอคือการตะเข้าอันนี้ได้นาทีของเราเนี่ยเวะของเราเนี่ยหึงมาแล้วก็เรากับไปคล้นอย่างนี้แหละเชเวอร์เนี่ยเชเวอร์นิกไหนเนาะคำว่าเชเวอร์น่ะแปลว่าคล้นตะกิไหนเนาะเชเวอร์ภาษาบรูไปเชเวอร์แมนเฮ็ดอย่างนี้แหละเพื่อให้มันโตมันซุ่มนี่ให้มันขึ้นมาถึงนะให้มันแห้งไว้เรากระตะเข้าอยู่นี่แหละลูกหลานไปเสียยาสวนไปเฮ็ดโหผู้สวนแคมเขาเจ้าทุกคนสอนบ้านนี้งามหลายมุม360องศามีแต่ธรรมชาติที่เขียวสดงดงามที่พุ่นจะเป็นป่ากล้วยป่าเด้อทุกคนนะแถวตีนผาเป็นกล้วยป่าทำเลหมู่บ้านสวยงามดีทางนั้นจะเป็นนาผาที่สูงสั้นแบบเดียวกับอยู่วังเวงเลยแถวนี้วังเวง2กับว่าแมนมาวันนี้ลมจะแห้งได้น้อยนึงทุกคนเลยเสียงจะรบกวนนิดนึงถ้าว่ามันรบกวนก็ขอโทษขออภัยอะไรระบบต้านลมเฮามันไม่ได้ดีไปเลยโสนมนัดมะเน่เขาเจ้าอันนี้จะเป็นมนัดนะมะนี่นี่มันจะมีหนักหูข้าป้าข้าใบน้อยข้าชนิดนี้มันจะหอมเวลาเขาเสิร์ฟต้มเสิร์ฟอบเสิร์ฟเลยมันจะหอมก็ข้าบ้านเขาที่ว่าเขาปุนะเบอร์ใหญ่ๆอันนี้เบอร์น้อยๆข้าเขาเอิ้นว่าข้าป้านะเบอร์แคมนี่คือการต้นแคมนี่วอนระดูเขาเก็บนี่เขาเจ้าก็เอาผ้ามาตัดลงไปเลยตาบ้างห้างเห็นไหมเนาะแต่บ้างใช่แต่ย่วงตาบ้างห้างตาชไรปะไหนเนาะตาชไรก่อนโอ้ดุกุมจ้าบ่ตะเบินกำชิบีกับมอไหนมาแน่เปิ้นบาดไปเต้อ๋อบาดไปบีมากระไว้บักบัดคนหลายกล้วยกลึงตัวในกาก่อนคนหลายประชากรหลายเฮ็ดให้ข้าวมีกุ้มกินตาเป็นชไรอาศัยขายแคมไปน้ำขายน้ำไม้แห้งเจี๊ยบางโคไร่นึงเบิ่นกันเจเขาละไม่ละกลึงกล้วยเนาะคนหลายไผเพื่อกะหาญาติแย่งกันก่อลูกไม้อยู่จะปีนพอแล้วอันนี้คือบอลเขามาช่วงเดือนก่อนๆนะมันจะเห็นเขาเจ้าดังไฟอยู่นี่แหละยางหน่อไม้แห้งนะมันคือสินค้าตามฤดูกาลของเขาเจ้าไปเล่นไปเล่นอยู่บ้านใหญ่พ่นเฉพาะมีเห็นเพื่อเนาะมิดสมัยอยู่แล้วงัวทาง
เบียดแง่ก่อยดองปลาแง่มอคือไปอ๋ออันที่ลูกนุ่มเตยเจ็บจูอันอรุยเฮ ก็กองคือเอาบ้านสะอาดงามตาสอนบ้านอายเลยกับหมอนายปอกับหมอนายพาเอ็นnuôi mới vô cái chuông hội gia kỳ cái chuông cho hội luông อ๋อกระทรวงกับอาตีนี่ vô chuông ở tay à อาตีก็คือแขมโอ้จ่าหยะเลยจ่าปึ้นจ่าปึ้นละกินมะขามกินส้มมะขามจุแหละเดิงเดะเดอเนี่ย à bà ta tê xuân bờ lại kìa cho bác sĩ bơi mày tê bờ lại hồi chú tay อ๋อแต่ระนาดเฮ็ดตัว cho hao cho bác sĩ bơi โอ้เต็มที่โซนหมดเนาะเฉพาะจะบ่เห็นคนอยู่เฮือนเขาจะไปโซนเกมสิไปโซนแล้วนั่นนี่คัดถือพาถือเดอไปแล้ว แม่จะออกไปสวนแล้ว แม่เพิ่นจะออกไปโร หลังจากเก็บเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วก็ไปสวนแล้วเนาะวันนี้ หูดเขาหายแล้วล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วมีแต่ปลูกผักกาด bà phải từ ngày thế nhẹ sọt อ๋อหากันแล้ว 2-3 มื้อ chưa ta xuân đấy là cha bạt bài đọc cây ลูกสาวไปเอาภูอยู่พุ่นเด้เนาะบ้านเจืองเนาะเฮาเห็นคือเฮาเห็นอยู่พุ่น con cứ นางผู้ชายว่านางจง cho bằng จ้วง out mà nam out มานำ out năng e out นางแอบ่แม่นผู้ตับเข้านี่บ่ไปแล้วพุ่นเฮาป่าเข็มแล้ว บ่มาเลยตัวเรือนึงนางแอนเนาะบ้านเจือง lại bà nãy xem ai chưa ba cha không hiên bữa này มื้อนี้อนามัยโรงเรียนเป็น lại วัน bà ที่ nãy lại mưa chỉ miếngอะไรติ เฮ็ดออยงานโลมเนาะ โรงเรียน แม่นอยู่โรงเรียนพุ่นแหละว่ากายบ้านนี้ไป chứ không เพราะว่าบ้านนี้กับบ้านตะเปื้อบ้านนี้กับบ้านตะเปื้อมีโรงเรียนหลังนึงในเขตบริการไปเฮานำกัน พ่อจ้าđào đồng hải เจอจานำเอ้ยจานนี่เขาเจ้าอันนี้คืออาชีพเสริมหลังจากกันอันแล้วหูดเข้าไฮแล้วเฮ็ดหูเฮ็ดโซแล้วอะไรอาชีพเสริมเจ้าขายเล็กเศษหาเล็กเศษมาขายอันนี้เอาไปตีเฮ็ดพาเฮ็ดมีดก็เฮาดีได้นี่นะอันนี้คือสเก็ตระเบิดจากลูกโบ่มใหญ่มันยนต์พิชังบุญประมาณ ta srai thì tôi ăn nhẹ chui cha tay này một tay พูนได้ ngang thì bên nhẹ โง่เลยเขาบอลเลี้ยงซัดพูนแหละทุกคน เอ้ยเพิ่นว่ามันหากระลงมานะโง่มันหากระลงมาแต่ผู้มวยอันโจนแน่นเนาะ cái bao nương อ๋อ anh tay cháu nương bao cái nương ai chia thì nương cháu อ๋อบัดเกมสิซักเข้าให้แล้วเอามันขึ้นไป cha đầu เอามันขึ้นไปอ๋อ này xanh lưới เอ้ยมันก็เกมสิไปเฮ็ดโซนหญ้าได้บ่นี่ไปเสียหญ้าโซนผักกาดพุ่นแหละอยู่ไฮลกเขาเจ้าทางสุภาพมาไปเลยทุกคนน่ะที่ไฮเป็นแถวครับทางรถแล้วแต่เป็นไฮลกเขาเจ้าเลยหลังจากพูดเขาไฮแล้วเขาเจ้าจะปุหญ้าปุมะคิดปุผักกาดเชื่อหันเพราะว่าช่วงนี้มันฝนฝอยมาจากเวียดนามเขาเจ้าจะไม่ได้หดน้ำเลยอันนี้คือสีสันการเดินทางทุกคนเลยแวะชมหมู่บ้านในชนบทนี่คือบ้านโชคเลี้ยวอยู่ที่โซนบ้านนี่จะประมาณ 4-5 ราคาเฮิรนทุกคนเป็นบ้านคุ้มบ้านน้อยๆนึงนะเดี๋ยวเขาสิเดินทางไปหมู่บ้านโชคเลี้ยวคือกันแต่มันเป็นคุ้มบ้านใหญ่อันนี้คือคุ้มบ้านน้อยๆนี่นะ2 3 4 5 6 7ราคา8ราคาเฮิรนนะอยู่นี่นะพอดี8ราคาเฮิรนพอดีก็เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบดีทุกคนมาอยู่แล้วสบายเจออากาศโล่งดีเย็นสบายเวลาหน้าย่ำหน้าฮ้อนมาส่วนหลายคนมาพักผ่อนอยู่นี่แล้วจะเข้าจะไปต่อนะเอาสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพลย์ไลน์ทุกคนเลยก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2ทีมงานชนบทนะเพื่อมีให้พลาดคลิปใหม่ๆนะโดยเฉพาะสิ่งสำคัญก็อย่ากดห้ามโฆษณาเด้อทุกคนเด้อถ้าว่ากดห้ามโฆษณานี่คือคอยไม่ได้น้ำมันรถจากท่านผู้ชมนะถ้าว่าเพิ่นเบิ่งโฆษณาคอยก็คือได้น้ำมันรถไปบ้านนั้นบ้านนี้ต่อนะผู้บางคนยังมีเฮาเจอว่าโฆษณามาปุ๊บกดข้ามปั๊บก็คือเฮาไม่ได้นะเราสู้ฟังทุกคนเลยพบกันไหมในวิดีโอต่อไป